สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆแต่อาจยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงหรือคำบางคำที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะเคยไหมครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้มันแปลกๆไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีนะครับแต่เป็นความรู้สึกที่บอกว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นวันนี้กาแฟหกใส่เสื้อตัวโปรดแต่วินาทีต่อมากลับเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานมากโดยบังเอิญหรือบางทีคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างน่าประหลาดเช่นเห็นตัวเลขเดิมๆบนป้ายทะเบียนรถป้ายโฆษณาถ้าคุณอยากรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้คือสัญญาณบอกอะไรกันแน่และอยากค้นพบว่าโชคลาภที่คุณรอคอยนั้นอาจกำลังมาถึงโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัวพอดแคสต์ตอนนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นและเข้าใจสัญญาณเหล่านั้นได้ชัดเจนขึ้นเมื่อฟังจบแล้วคุณอาจจะเริ่มมองเห็นคำใบ้จากจักรวาลที่ซ่อนอยู่รอบตัวคุณทุกวันและพร้อมที่จะคว้าโชคลาภนั้นไว้ได้อย่างไม่ลังเลถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมกันครับหลายคนมักจะคิดว่าโชคลาภเป็นเรื่องของโชคหรือวาสนาที่ถูกกำหนดมาแล้วสำหรับบางคนเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วโชคลาภนั้นเหมือนกับกระแสน้ำที่ไหลผ่านชีวิตเราทุกคนบางคนอาจจะมองไม่เห็นและปล่อยให้มันไหลผ่านไปแต่บางคนกลับมองเห็นและเตรียมพร้อมที่จะรองรับมันนั่นคือความแตกต่างระหว่างคนที่โชคดีกับคนที่ไม่เคยได้สัมผัสกับโชคลาภเลยลองคิดถึงเรื่องราวของพี่เจตชายหนุ่มวัย30กว่าที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนดวงไม่ดีมาตลอดไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนจะติดขัดไปหมดทั้งเรื่องงานที่เคยถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรมหรือความสัมพันธ์ที่จบลงด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่มีเหตุผลแต่เมื่อไม่นานมานี้เขาได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดและเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นรถที่เขานั่งยางแบนกระทันหันในตอนกลางดึกบนถนนสายเปลี่ยวทำให้เขาต้องจอดรถข้างทางอย่างช่วยไม่ได้ในระหว่างที่กำลังรอช่างมาซ่อมเขาก็ได้เดินเข้าไปซื้อน้ำในร้านสะดวกซื้อใกล้ๆและได้พูดคุยกับชายสูงอายุคนหนึ่งที่กำลังนั่งเล่นอยู่หน้าร้านเขาเล่าเรื่องราวความโชคไม่ดีของเขาให้ชายสูงอายุคนนั้นฟังและชายคนนั้นก็ยิ้มอย่างใจดีพร้อมกับบอกว่าหนุ่มเอ้ยเรื่องไม่ดีก็เหมือนสายฝนที่กำลังจะหยุดตกหลังจากนั้นฟ้าหลังฝนก็จะสวยงามเสมอประโยคนี้เหมือนคำพูดธรรมดาแต่กลับทำให้พี่เจตได้คิดอะไรบางอย่างเมื่อรถซ่อมเสร็จและเขากำลังจะขับรถกลับพี่เจตก็ตัดสินใจมองโลกในแง่ดีมากขึ้นและในระหว่างทางเขาก็เห็นป้ายโฆษณาที่เขียนว่าโอกาสทางธุรกิจรอคุณอยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์และด้วยความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิมเขาจึงลองโทรไปสอบถามข้อมูลดูปรากฏว่านั่นคือโอกาสที่เขาได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจที่กำลังเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างมากซึ่งเป็นธุรกิจที่เขาไม่เคยคิดจะทำมาก่อนเลยเรื่องราวของพี่เจตสอนให้เราเห็นว่าโชคลาภไม่ใช่แค่การถูกหวยรางวัลใหญ่แต่คือการมองเห็นโอกาสในทุกๆสถานการณ์แม้ในยามที่เรากำลังเจอเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นโชคร้ายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การนั่งรอให้โชคลาภมาหาแต่คือการเปิดใจและมองหาคำใบ้ที่จักรวาลส่งมาให้เราตลอดเวลาบางครั้งสัญญาณเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่ชัดเจนเหมือนตัวอักษรบนป้ายโฆษณาแต่อาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกการได้ยินเสียงเล็กๆในใจหรือแม้กระทั่งการฝันถึงบางอย่างที่ทำให้คุณต้องหันกลับมาคิดอีกครั้งซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะมาเจาะลึกกันในสัญญาณทั้ง5ข้อที่จะช่วยให้คุณมองเห็นและคว้าโอกาสในชีวิตได้มากขึ้นสัญญาณที่ 1 ฝันดีที่มากกว่าแค่ฝันความฝันคือประตูบานแรกที่เชื่อมต่อเรากับจักรวาลอันลี้ลับความฝันบางอย่างก็เป็นแค่เรื่องราวที่จิตใต้สำนึกประมวลผลจากสิ่งที่เราเจอในแต่ละวันแต่ความฝันที่บ่งบอกถึงโชคลาภนั้นมักจะแตกต่างออกไปมันมีความคมชัดรายละเอียดที่น่าจดจำและเมื่อตื่นขึ้นมาเราจะยังคงรู้สึกถึงอารมณ์ในความฝันนั้นได้เป็นอย่างดีเคยไหมที่ฝันเห็นงูในความเชื่อโบราณไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของเรื่องไม่ดี
แต่ยังเป็นตัวแทนของโชคลาภและทรัพย์สินอีกด้วยผมมีเรื่องเล่าของพี่ส้มพนักงานขายที่เงินเดือนแทบไม่พอใช้วันหนึ่งพี่ส้มฝันว่ามีงูจงอางตัวใหญ่สีดำม่ำเมื่อมเลื้อยเข้ามาในห้องนอนของเธอมันไม่ได้ขู่หรือทำร้ายแต่เลื้อยเข้ามาพันรอบขาของเธออย่างแผ่วเบาพร้อมกับชูคอขึ้นและจ้องมองมาที่เธออย่างสงบสายตาของมันไม่ได้ดุดันแต่กลับเต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างที่ทำให้พี่ส้มรู้สึกอุ่นใจอย่างน่าประหลาดและหางของมันก็ชี้ไปที่หน้าต่างห้องนอนของเธอซึ่งเป็นจุดที่มองเห็นเลขที่บ้านของเธอในฝันพี่ส้มรู้สึกกลัวแต่ก็รู้สึกถึงความสงบประหลาดที่เข้ามาพร้อมกันเมื่อตื่นขึ้นมาความรู้สึกนั้นยังคงติดตัวเธอทั้งวันทำให้พี่ส้มตัดสินใจลองนำเลขที่บ้านของตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่แบบไม่คาดหวังอะไรและเชื่อไหมครับว่าลอตเตอรี่ใบนั้นถูกรางวัลที่2ทำให้ชีวิตของเธอพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างไม่น่าเชื่อนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการฝันเห็นอดีตหรือคนที่จากเราไปแล้วคนส่วนใหญ่เชื่อว่าถ้าฝันเห็นคนที่จากไปแล้วนั่นคือการที่ท่านมาบอกบุญหรือมาให้โชคลาภยกตัวอย่างเช่นเพื่อนของผมคนหนึ่งที่ฝันเห็นอากงที่เสียไปนานแล้วในความฝันอากงแต่งกายในชุดที่คุ้นเคยยิ้มให้เขาพร้อมกับชี้ไปที่แก้วน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะในครัวซึ่งมีหยดน้ำเกาะอยู่เป็นเลข741อย่างชัดเจนเพื่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยแต่เพราะมันเป็นความฝันที่ชัดเจนและพิเศษมากไม่ใช่ฝันเลือนลางทั่วไปเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังสื่อสารกับเขาจริงๆเขาจึงจดจำเลขชุดนี้ไว้ในใจและในที่สุดก็ลองซื้อหวยตามเลขที่เห็นและก็ถูกรางวัลพอสมควรเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าบางครั้งความฝันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าก่อนนอนแต่มันคือการสื่อสารที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดและฝันอีกประเภทที่หลายคนมักจะฝันเมื่อมีโชคลาภคือการฝันเห็นเด็กทารกหรือฝันว่าได้อุ้มเด็กในความเชื่อไทยเด็กคือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์การเริ่มต้นใหม่และโชคลาภบางคนฝันว่าอุ้มเด็กที่น่ารักน่าชังและหลังจากนั้นก็ได้โชคก้อนใหญ่หรือได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากความฝันเหล่านี้เหมือนกับสัญญาณที่บอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่ดีกว่าเดิมหากคุณมีความรู้สึกว่าความฝันนั้นพิเศษกว่าครั้งอื่นๆลองสังเกตและทำตามความรู้สึกนั้นดูบางทีมันอาจจะเป็นข้อความสำคัญที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณก็เป็นได้สัญญาณที่2สัตว์แปลกหน้าเดินทางมาหาเรื่องนี้อาจฟังดูเหลือเชื่อแต่ในความเชื่อของหลายชนเผ่าหลายวัฒนธรรมการที่สัตว์แปลกๆหรือสัตว์จรจัดเดินทางมาหาเราถึงที่บ้านไม่ใช่เรื่องบังเอิญสัตว์เหล่านี้เปรียบเสมือนผู้ส่งสารที่นำข่าวดีมาให้โดยเฉพาะถ้าสัตว์ตัวนั้นมีท่าทีเชื่องไม่ดุร้ายและดูสบายใจที่ได้อยู่กับเรามีเรื่องเล่าของป้านอมแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนป้านอมเป็นคนใจดีและมักจะแบ่งอาหารให้แมวหมาจรจัดเป็นประจำวันหนึ่งมีลูกหมาจรจัดตัวหนึ่งที่ผอมโซเดินโซซัดโซเซมาที่ร้านของป้านอมมันนอนขดตัวอยู่ใต้โต๊ะอย่างน่าสงสารป้านอมจึงแบ่งเศษเนื้อหมูและน้ำสะอาดให้มันอย่างไม่ลังเลและเมื่อกินอิ่มแล้วลูกหมาตัวนั้นก็ไม่ยอมไปไหนมันนอนเฝ้าร้านป้านอมอยู่อย่างนั้นทุกวันจนป้านอมตัดสินใจเลี้ยงมันไว้และตั้งชื่อว่าเจ้าทองหลังจากนั้นไม่นานป้านอมเล่าว่ายอดขายก๋วยเตี๋ยวของเธอเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจจากที่เคยขายได้แค่พอมีพอกินกลับกลายเป็นว่าลูกค้าเยอะจนต้องเพิ่มวัตถุดิบทุกวันและที่น่าทึ่งคือวันหนึ่งมีคนมาซื้อก๋วยเตี๋ยวและเผลอทำเงินหล่นไว้เป็นหมื่นบาทป้านอมเก็บเงินนั้นไว้และตามหาเจ้าของจนเจอเจ้าของจึงมอบเงินรางวัลให้เธอเป็นสินน้ำใจก้อนใหญ่ป้านอมเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าทองที่มานำโชคลาภมาให้เธอจริงๆอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของพี่ต้นช่างซ่อมรถในอู่เล็กๆวันหนึ่งขณะที่กำลังซ่อมรถอยู่จิ้งจกตัวหนึ่งก็ตกลงมาที่แขนของเขาพี่ต้นตกใจแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมันและที่น่าประหลาดคือจิ้งจกตัวนั้นมีหางงอกออกมาถึง2 หางพี่ต้นมองมันอย่างทึ่งๆและค่อยๆวางมันลงบนพื้นอย่างระมัดระวังหลังจากนั้นไม่นานก็มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาที่อู่เพื่อซ่อมรถ
ลูกค้าคนนี้เป็นชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวและเมื่อซ่อมเสร็จเขาได้จ่ายค่าซ่อมให้เป็นเงินก้อนใหญ่กว่าปกติมากจนพี่ต้นอึ้งไปเลยและหลังจากนั้นไม่นานพี่ต้นก็เล่าว่าเขาซื้อหวยตามเลขทะเบียนรถของลูกค้าคนนั้นและก็ถูกรางวัลพอสมควรเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนการที่สัตว์แปลกๆเข้ามาในชีวิตเราอาจจะเป็นการส่งสัญญาณจากธรรมชาติว่าชีวิตเรากำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหากเราเปิดใจรับมันด้วยความเมตตาเหมือนป้านอมและสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัวเหมือนพี่ต้นโชคลาภนั้นก็อาจจะเดินทางมาถึงเราในไม่ช้าก็ได้สัญญาณที่ 3 การได้รับสิ่งของมงคลแบบไม่คาดฝันเคยไหมที่อยู่ดีๆก็มีคนมอบสิ่งของบางอย่างให้คุณโดยที่ไม่ได้อยู่ในช่วงเทศกาลหรือโอกาสพิเศษอะไรเลยสิ่งของเหล่านั้นอาจจะเป็นของเก่าแก่ของตระกูลเครื่องประดับที่ทำจากหินมงคลหรือแม้แต่ต้นไม้มงคลก็ตามการได้รับของเหล่านี้โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนถือเป็นสัญญาณที่ทรงพลังมากเพราะมันหมายถึงการส่งต่อโชคลาภหรือวาสนาจากคนอื่นมาให้เราโดยตรงลองนึกถึงเรื่องราวของอาจารย์วิภาอาจารย์สอนศิลปะวัยกลางคนวันหนึ่งมีศิษย์เก่าของเธอที่เคยเรียนจบไปนานแล้วและตอนนี้เป็นศิลปินชื่อดังกลับมาเยี่ยมอาจารย์พร้อมกับมอบสร้อยคอหยกเก่าแก่เส้นหนึ่งให้อาจารย์วิภาศิษย์คนนี้บอกว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของบรรพบุรุษและเขาเชื่อว่ามันจะนำพาความสำเร็จและโชคลาภมาให้คนที่ได้ครอบครองอาจารย์วิภาแปลกใจมากแต่ก็รับไว้ด้วยความยินดีหลังจากนั้นไม่นานอาจารย์วิภาก็ได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมนิทรรศการศิลปะระดับประเทศและงานแสดงของเธอก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามจนสามารถขายภาพได้ทั้งหมดหรือในอีกกรณีหนึ่งของพี่เอกพนักงานขายที่เพิ่งย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดพี่เอกต้องเช่าบ้านเก่าๆอยู่คนเดียวแต่ในบ้านนั้นเจ้าของไม่ได้ขนของออกไปทั้งหมดมีของบางอย่างเหลืออยู่รวมถึงต้นว่านเศรษฐีที่เจ้าของปลูกทิ้งไว้พี่เอกไม่ได้สนใจอะไรมากแค่รดน้ำให้มันอยู่เสมอแต่แล้วอยู่ดีๆต้นว่านต้นนั้นก็ออกดอกเต็มต้นอย่างสวยงามและหลังจากนั้นไม่นานพี่เอกก็ได้รับข่าวดีว่าเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการสาขาซึ่งเป็นการเลื่อนตำแหน่งที่รวดเร็วและไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเขาเชื่อว่าต้นว่านที่เจ้าของทิ้งไว้และเขาดูแลอย่างดีได้นำโชคลาภมาให้เขาจริงๆสัญญาณที่ 4 ตัวเลขที่ปรากฏซ้ำๆเรื่องของตัวเลขถือเป็นเรื่องลึกลับที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลาตั้งแต่เลขที่บ้านเลขทะเบียนรถหรือแม้แต่ตัวเลขบนนาฬิกาหากช่วงไหนคุณรู้สึกว่าเจอตัวเลขชุดเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อนั่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการส่งสัญญาณจากจักรวาลให้คุณสังเกตและทำความเข้าใจมันเรื่องราวของครูอารีครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยแต่ในช่วงนั้นเธอกลับเจอกับเลข789ซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนที่เดินผ่านร้านกาแฟแล้วเห็นป้ายราคา 78.90 บาทตอนที่จ่ายเงินค่าแท็กซี่แล้วได้ค่าโดยสาร 78.90 บาทหรือแม้กระทั่งตอนที่ดูหนังแล้วตัวละครเอกพูดประโยคที่ว่าถ้าเราทำได้789คะแนนมันเป็นเรื่องบังเอิญที่แปลกมากจนในที่สุดวันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจลองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีเลขชุดนี้อยู่ผลปรากฏว่าเธอถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวจริงๆและเมื่อไปขึ้นเงินเธอก็ได้เล่าเรื่องราวนี้ให้เจ้าหน้าที่ฟังอีกเรื่องหนึ่งของพี่ตั้มพนักงานฝ่ายไอทีเขาบอกว่าในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเห็นเลข168บ่อยมากทั้งบนเสื้อผ้าของคนแปลกหน้าบนป้ายโฆษณาหรือแม้แต่ในความฝันก็ยังเห็นเลขชุดนี้เขาจึงลองค้นหาความหมายของเลขนี้ในอินเทอร์เน็ตและพบว่าในภาษาจีนเลข168มีความหมายว่าทางเดียวที่จะรวยหรือรวยทางเดียวเขาจึงตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขชุดนี้เป็นเลขท้ายและปรากฏว่าเขาถูกรางวัลที่1ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นเพราะพลังของตัวเลขที่นำพาโชคลาภมาให้เขาจริงๆ
การเห็นตัวเลขซ้ำๆไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่เป็นข้อความที่จักรวาลพยายามจะสื่อสารกับคุณอยู่หากคุณเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆลองหยุดคิดสักนิดว่าตัวเลขนั้นอาจกำลังชี้ทางให้คุณอยู่ก็ได้สัญญาณที่ 5 เรื่องร้ายที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝันฟังดูอาจจะแปลกๆแต่นี่คือสัญญาณที่หลายคนบอกว่าแม่นที่สุดเพราะมันเป็นเหมือนกฎของจักรวาลที่ว่าเมื่อสิ่งร้ายสิ้นสุดสิ่งดีกว่าจะตามมาเคยไหมที่อยู่ดีๆก็มีเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตเช่นรถเสียอย่างหนักโดนยกเลิกงานที่สำคัญหรือมีเรื่องทะเลาะกับคนใกล้ตัวแต่หลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวดีๆที่ไม่คาดคิดก็กลับเข้ามาทดแทนเรื่องราวของน้องพิมพ์นักศึกษามหาวิทยาลัยที่กำลังจะไปฝึกงานที่บริษัทในฝันแต่แล้วในวันสุดท้ายของการฝึกงานเธอทำแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลสำคัญของบริษัทหายทำให้เธอต้องอยู่ทำ OT จนดึกดื่นเพื่อกู้ข้อมูลคืนและสุดท้ายก็ทำได้สำเร็จแต่เธอก็รู้สึกผิดและเสียใจมากแต่แล้วในวันรุ่งขึ้นผู้บริหารกลับเรียกเธอเข้าไปคุยและเสนอตำแหน่งงานประจำให้เธอทันทีเพราะเขาเห็นถึงความรับผิดชอบและความพยายามของเธอในเหตุการณ์นั้นนั่นคือเรื่องราวที่เลวร้ายที่กลับกลายเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเธออีกเรื่องหนึ่งของพี่โจเจ้าของร้านกาแฟที่กำลังจะไปเปิดร้านสาขาที่ 2แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นไฟในร้านช็อตทำให้เกิดไฟไหม้เล็กน้อยและอุปกรณ์หลายอย่างเสียหายพี่โจรู้สึกท้อแท้มากแต่ในระหว่างที่กำลังซ่อมแซมร้านนั่นเองช่างก่อสร้างที่มาช่วยงานก็พูดคุยกับเขาและแนะนำให้เขาใช้ไอเดียการออกแบบใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทำและในที่สุดร้านสาขาที่ 2ก็ออกมาสวยงามและมีเอกลักษณ์กว่าที่คิดไว้มากจนกลายเป็นที่นิยมและหลังจากนั้นไม่นานพี่โจก็ได้รับข้อเสนอจากนักลงทุนรายใหญ่ที่สนใจจะร่วมลงทุนด้วยเพราะเห็นจากความพยายามของเขาเรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าบางครั้งเรื่องร้ายก็เป็นเพียงบททดสอบที่จักรวาลส่งมาให้เราแต่ถ้าเราผ่านมันไปได้รางวัลที่ได้รับก็มักจะยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้เสมอถ้าช่วงไหนที่คุณกำลังเจอเรื่องแย่ๆลองอดทนอีกนิดและมองโลกในแง่ดีไว้เพราะโชคลาภก้อนใหญ่อาจกำลังรอคุณอยู่ในอีกไม่ช้าก็เป็นได้หลังจากที่เราได้สำรวจทั้ง 5 สัญญาณแห่งโชคลาภไปแล้วผมอยากจะชวนคุณมาพิจารณาเรื่องนี้จากมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสัญญาณเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรือความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลแต่เป็นเหมือนภาษากายที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเราหากเราตั้งใจฟังและสังเกตลองคิดดูสิครับว่าทำไมเราถึงมีลางสังหรณ์ที่ดีได้นั่นอาจเป็นเพราะเรากำลังอยู่ในภาวะที่จิตใจของเรามีความถี่ตรงกันกับโชคลาภเหล่านั้นเมื่อเรามีความคิดบวกมองเห็นโอกาสในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างการได้รับคำชมหรือการเจอเพื่อนเก่ามันคือการที่เรากำลังดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของเราและสัญญาณเหล่านี้ก็เป็นเหมือนป้ายบอกทางที่ทำให้เรามั่นใจว่าเรากำลังเดินมาถูกทางในทางวิทยาศาสตร์สัญญาณเหล่านี้อาจถูกอธิบายได้ด้วยหลักการที่เรียกว่าความลำเอียงในการยืนยันหรือ confirmation bias คือเมื่อเราเชื่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราก็จะมองหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อนั้นๆแต่ในทางจิตวิญญาณแล้วมันอาจไม่ใช่แค่ความลำเอียงแต่มันคือการที่เรากำลังจูนคลื่นความคิดของเราให้ตรงกับคลื่นแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภเมื่อเราเชื่อว่าเราโชคดีเราก็จะมองเห็นและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองมากขึ้นและสุดท้ายนี้สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การรอให้สัญญาณมาหาคุณอย่างเดียวแต่คือการลงมือทำการเปิดใจและการพร้อมที่จะรับมือกับโชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณโชคลาภจะมาหาคนที่พร้อมจะรับมันเสมอเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอสัญญาณใดก็ตามที่บ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะมาถึงจงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณเองและนี่คือเรื่องราวของ 5 สัญญาณบอกเหตุที่ว่ากันว่าอาจเป็นลางบอกโชคลาภนะครับหวังว่าวันนี้จะทำให้ทุกคนได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับคำว่าโชคดีกันมากขึ้นเพราะบางครั้งโชคลาภอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่เสมอไป
แต่อาจจะมาในรูปแบบของโอกาสเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่รอบตัวเราในทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การรอให้โชคลาภมาหาคุณอย่างเดียว แต่คือการลงมือทำการเปิดใจและการพร้อมที่จะรับมือกับโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ โชคลาภจะมาหาคนที่พร้อมจะรับมันเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอสัญญาณใดก็ตามที่บ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะมาถึง จงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณเอง แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอกับสัญญาณเหล่านี้บ้างหรือเปล่า หรือเคยมีเพื่อน คนใกล้ชิด เจอเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกัน มาแชร์เรื่องราวและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เรื่องราวของคุณอาจเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังคนอื่นๆ ก็เป็นได้ ถ้าคุณฟังเรื่องนี้แล้ว คิดถึงใครบางคนที่อาจจะกำลังท้อแท้ หรือกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีโชคเลย อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้เขาฟังนะครับ เผื่อว่ามันจะทำให้เขาได้มองเห็นสัญญาณดีๆ ที่ซ่อนอยู่รอบตัวบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์คลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อให้คุณได้รับพลังงานดีๆในทุกครั้งที่เรามีคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ